กินก๋วยเตี๋ยวไผ่ยักษ์นะคะชามก๋วยเตี๋ยวว่าใหญ่แล้วนะคะเจอตะเกียบใหญ่มากเป็นโชว์เมนูต่อไปตำไรบัวไทยปูก็เมนูทอดตำมะม่วงเรามากินก๋วยเตี๋ยวไข่ยักษ์ซึ่งเราได้ชิมไปแล้วก็ส่วนอีกร้านหนึ่งจะเป็นก๋วยเตี๋ยวปากหม้อก็จะเป็นรสชาติของต้มยำเหมือนกัน
ค่ะ